AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับอยู่บนบัสของบริษัทวิบุญญาทราเวลจองตั้งแต่วันศุกร์นะครับก็วันนี้จะเดินทางไปยังเมืองโคปาคาบาน่าซึ่งอยู่ริมทะเลสาบติติกาก้าซึ่งเป็นทะเลสาบที่อยู่สูงสุดในโลกที่สามารถใช้ในการคมนาคมได้นะครับสภาพบัสก็ค่อนข้างดีนะครับราคา35โบลิเวียนะครับมีเข็มขัดนิรภัยบอกกว้างดูใหม่เอี่ยมอ่องได้ยินชื่อเมืองโคปาคาบาน่าแบบนี้หลายท่านอาจนึกถึงชื่อชายหาดที่มีชื่อเสียงของเมืองริโอเดจาเนโรที่บราซิลนะครับแต่เชื่อหรือไม่ว่าชื่อชายหาดนั้นของบราซิลนั้นไม่ใช่ของออริจินอลเพราะของแท้ดั้งเดิมนะครับที่เป็นต้นชื่อของชายหาดแห่งนั้นก็คือชายหาดริมทะเลสาบทิติกาก้าของเมืองโคปาคาบาน่าที่โบลิเวียแห่งนี้นี่แหละครับ ที่ผมมาที่เมืองนี้ก็เพียงแค่ว่าวัตถุประสงค์เดียวคือต้องการจะมาเดินทัศนาจรหรือที่ภาษาชาวบ้านแถวสหรัฐอเมริกาหรือว่า United States of America สหรัฐอเมริกาหรือว่า United States of America สหรัฐอเมริกาหรือว่า United States of America นะครับเรียกว่าไฮกิ้งนั่นเองนะครับบนเกาะกลางทะเลสาบที่มีชื่อว่าอิสลาเดลโซหรือเกาะแห่งพระอาทิตย์ซึ่งเกาะแห่งนี้นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่อชาวพื้นเมืองเป็นอย่างมากเพราะเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของพระอาทิตย์ซึ่งจุติลงมาเป็นผู้ปกครองของชาวอินคานั่นเองสำหรับแผนการของผมนะครับในวันนี้ก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนโดยในวันแรกผมก็จะชิลๆบริเวณชายหาดริมทะเลสาบของเมืองพร้อมทั้งชิมจานปลาเทาของทะเลสาบทิติกาก้าที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะครับพร้อมกับเดินขึ้นไปชมวิวเมืองบนยอดเขาในช่วงเย็นก่อนที่จะใช้เวลาทั้งวันในวันถัดมานะครับเพื่อเดินไฮค์บนอิสลาเดลโซซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับที่เมืองโคปาคาบาน่านับว่าเป็นจุดหมายสุดท้ายในประเทศโบลิเวียของผมแล้วนะครับเพราะเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับชายแดนของประเทศเปรูซึ่งแน่นอนนะครับว่าในตอนต่อไปเราจะข้ามประเทศกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะข้ามไปยังเปรูนั้นเรามาติดตามกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวในจุดหมายสุดท้ายของผมที่โบลิเวียนั้นจะเป็นอย่างไรเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสาบติติกาก้ากันนะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็จะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบนะครับซึ่งเราก็ต้องแยกจากรถกันนะครับรถก็จะขึ้นแพแยกกันไปอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ต้องขึ้นเรืออีกลำหนึ่งเพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เนี่ยนะครับเรือกับรถเราก็จะไปกันอย่างนี้นะครับช่องแคบนี้ชื่อว่าช่องแคบติกิน่านะครับก็บริหารงานไอ้พวกเฟอร์รี่พวกนี้ก็บริหารงานโดยกองทัพเรือของโบลิเวียนะครับซึ่งโบลิเวียไม่มีทางออกทะเลไม่ใช่หรอครับแต่เขาก็มีกองทัพเรือนะครับนี่แหละครับกองทัพเรืออยู่ที่ทะเลสาบติติกาก้าเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราไปกันแล้วนะครับมาถึงนี่แล้วนะครับก็ร้านต้องมาลองปลาเทาของที่นี่ของขึ้นชื่อซึ่งจับมาจากทะเลสาบติกาย่าที่สุดเลยนะครับก็ที่ผมสั่งนี่เป็นเมนูปลาเทาบ้านกระเทียมนะครับก็มีข้าวมาด้วยก็น่าจะอร่อยสั่งกับอินทาโคราชที่ของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับก็เดี๋ยวรอกินดูแล้วกันนะครับไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับรสชาติจะเป็นยังไงลองชิมดูแล้วกันนะครับรสชาติจะเป็นยังไงก็คล้ายปลาทอดบ้านเรานะครับอร่อยดีแต่ระวังก้างก็พอแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือชายหาดของทะเลสาบติติกาก้านะครับของเมืองโคปาคาบาน่าแห่งนี้มีจะมีแค่นี้นะครับแต่ว่าเป็นเมืองที่เป็นบรรยากาศชิลๆจริงๆเมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนักหรอกครับแต่ว่าทำไมผมถึงมาที่นี่เพราะว่าเมืองนี้เป็นจุดตั้งต้นของการไปชมเกาะพระอาทิตย์หรืออิสลาเดลโซนั่นเองนะครับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมอินคาตามความเชื่อของชาวอินคานะครับก็การที่เราไปเราต้องไปซื้อตั๋วเรือนะครับซึ่งผมว่าเราจะไปพรุ่งนี้วันนี้เราจะมาอะไรกันดีกว่านะครับโคปาคาบาน่าหลายท่านอาจจะสงสัยมันเกี่ยวอะไรกับโคปาคาบาน่าที่บราซิลเกี่ยวครับเพราะว่าไอหาดโคปาคาบาน่าที่บราซิลนะครับชื่อโคปาคาบาน่ามาจากที่นี่นะครับคือที่นี่ดังมาก่อนแต่บราซิลมาดังทีหลังก็เลยมีชื่อเสียงทีหลังนะครับคงเป็นเพราะว่ามันอยู่ในเมืองใหญ่อย่างโอด้วยนะครับก็เลยมาดังกว่าที่นี่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชื่อโคปาคาบาน่านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโบสถ์ที่เห็นข้างบนนะครับก็คือโบสถ์ประจำเมืองนี้นะครับแล้วก็ที่นี่จะมีชื่อเสียงมากอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจากเปรูหรือโบลิเวียเนี่ยก็ชอบเอารถมาเจิมเป็นพิธีกันนะครับก็ท่านจะเห็นรถจอดอยู่เต็มเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะเปิดเครื่องเอาหม้อน้ำแล้วก็เอาดอกไม้เอาอะไรพวกนี้มาผูกมาพันอะไรพวกนี้กันนะครับก็เนี่ยนะครับก็เป็นพิธีกรรมของเขาตามความเชื่อศาสนาพิธีจริงๆเขาบอกว่าช่วงประมาณต้นสิงหาเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับแล้วคนจะแห่กันมาจากทั้งเปรูทั้งโบลิเวียเลยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับก็ดูสิครับรถจอดกันเต็มเลยนะครับส่วนมากเป็นรถของโบลิเวียอาจจะมาจากลาปาสก็ได้แล้วส่วนมากก็เห็นมีรถใหม่ที่เข้ามาเจิมก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านเราเจิมรถใหม่กันมั้งครับผมว่าตรงนี้นะครับก็คือเซโรเอลคาบาริโอนั่นเองนะครับเราขึ้นมาจากข้างล่างนี้นะครับขึ้นมาจนถึงภูเขาที่เราเห็นเมื่อตอนบ่าย
ทางขึ้นก็ค่อนข้างจะชันพอสมควรนะครับแต่ว่าวิวที่เห็นนี่ก็คุ้มค่าจะเป็นวิวพาโนรามิกวิวแบบรอบๆ360องศาของโคปาคาบาน่าแล้วก็ทะเลสาบติติกาก้าเลยนะครับดูสิครับสวยจริงๆครับเงียบสงบไม่มีคลื่นลมช่างเป็นที่ที่น่ามาปลีกวิเวกเหมือนกันนะครับก็สวยดีเหมือนกันตรงนี้แต่เหนื่อยใช้ได้เลยนะครับตรงนี้โอ้โหแต่ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับก่อนที่ผมจะไปเดินขึ้นมาชูพิชูในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่อิสลาเดลโซกันนะครับหรือเกาะพระอาทิตย์ซึ่งเกาะพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเกาะกลางทะเลสาบติติกาก้าเองนะครับซึ่งตามความเชื่อของชาวอินคาโบราณเขาเชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของพระอาทิตย์และผู้ปกครองของอาณาจักรซึ่งเรียกว่าอินคาก็มาจากที่นี่ซึ่งพระองค์แรกของชาวอินคารู้สึกว่าจะชื่อมังโกคาบักนะครับก็เราจะไปจากตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงถึงตัวเกาะแล้วเราก็จะเดินตามแนวเหนือลงใต้ไปจนสุดนะครับแล้วก็จะมีเรือมารับเราประมาณ4 โมงเย็นเรากลับมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราตอนนี้หนาวเหลือเกินตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะครับค่าเรือก็20 โบลิเวียโนขากลับก็20 โบลิเวียโนรวมกันทั้งหมดก็40 โบลิเวียโนนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่เราไปกันเลยดีกว่านะตอนนี้เขากำลังหาผู้โดยสารขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวผมคงอัดมากไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่เกาะพระอาทิตย์ละกันนะครับท่านผู้ชมแล้วนะครับอิสลาเดลโซนะครับหรือเกาะพระอาทิตย์นั่นเองนะครับก็เราจะใช้เวลาสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการเดินลงไปทางใต้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรือมารับเราทางทิศใต้ของเกาะนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะครับก็นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมืองชื่อชัยยาปัมป้าก็จะมีพวกโรงแรมร้านขายอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับก็มาที่นี่เพราะว่าในการเดินทางของที่นี่มันจะได้เห็นจุดสำคัญอาณาจักรอินคาโบราณสร้างปรักหักพังหลายๆจุดซึ่งก็มันจะเข้าท่าทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมไปเลยดีกว่าผมไม่ทันเหมือนกันนะครับผมต้องไปละเดี๋ยวเจอกัน4 โมงเย็นที่ท่าเรือติดตั้งก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณของชาวอินคานะครับแล้วก็เดินจากเหนือเกาะลงมายังใต้เกาะคิดว่าใช้เวลาสัก4 ชั่วโมงนานเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเลยครึ่งทางมาพอสมควรแล้วก็แต่เหนื่อยมากเลยขึ้นลงเขาตั้ง7-8 ลูกนะครับเหนื่อยเหมือนกันแต่สนุกดีนะครับวิวทิวทัศน์ก็สวยมากก็อย่างที่ผมโชว์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับขาผมก็เริ่มจะออกอาการอะไรบางอย่างนิดนึงนะเอาจะช่วยผมลงไปถึงท่าเรือทันเรือแล้วกันนะครับช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับฟังเสียงสิครับเหมือนจะขาดใจตายซะให้ได้เลยอย่าลืมนะครับว่าที่นี่ความสูง 4,100 เมตรจากน้ำทะเลดังนั้นก้าวย่างแต่ละก้าวที่ก้าวไปนั้นดูจะหนักอึ้งเรากับหินนะครับแต่สุดท้ายผมก็รอดกลับมายังท่าเรือได้นะครับทางท้ายเกาะและทันเวลาเรือออกพอดีสุดท้ายก็ยังได้กลับนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับทริปสำหรับเมืองโคปาคาบาน่านี้เป็นทริปแนวชิลๆก็จบลงแบบชิลๆนะครับuneventful แต่ก็อิ่มใจครั้งหน้าเราพบกันใหม่ในประเทศใหม่ที่เปรูนะครับตอนนี้ผมก็เดินข้ามมายังฝั่งเปรูเรียบร้อยแล้วนะครับ
เกาะของชาวบูโรสที่อยู่กลางทะเลสาบติทิกาก้านั่นเองนะครับ